สวัสดีครับมิสเตอร์ต้อมชาแนลนะครับวันนี้ผมมาปั่นจักรยานออกกำลังกายที่แสมสารนะครับผมอยู่ด้านหลังของตลาดที่เขาขายของทะเลกันนะครับพอดีมาจอดแวะถ่ายวิวทะเลมาฝากท่านผู้ชมกันนะฮะตรงบริเวณนี้ก็จะมีเป็นเรือประมงเล็กเนาะมาจอดลอยลำอยู่นะครับมีทั้งเรือเล็กมีทั้งเหมือนเป็นแพก็มีนะฮะเวลาตอนนี้ก็เกือบจะทุ่มแล้วฮะอีกไม่ถึง20 นาทีวิวสวยๆเอามาฝากครับก็มีบางร้านนะครับที่เขาก็ยังขายอยู่นะตรงด้านโน้นจะเห็นว่ามีทหารเนาะนะฮะตรงนี้ครับก็จะเป็นเขตทหารด้วยนะฮะตรงนี้จะติดเขตทหารสังเกตจะมีป้ายเขตทหารห้ามเข้าตรงนี้ครับก็จะมีเหมือนเพิงที่พักของทางชาวประมงเขานะฮะตรงนี้นี่ร้านอยู่ตรงนี้ด้านนี้ครับมีบางร้านยังเปิดอยู่เลยนะเดี๋ยวพาไปดูกันว่าร้านไหนเปิดอยู่บ้างนะครับตรงด้านนู้นไกลๆเลยก็ยังมีเปิดอยู่บ้างนะฮะแล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวพาไปดูร้านตรงนี้ก็ยังเปิดอยู่นะครับก็มีน้ำแข็งก็ยังมีมาส่งอยู่นะครับตรงนี้ก็มีหอยมีอะไรหากับแก้มตนเย็นๆกินได้อยู่นะครับนี่มีหอยแล้วก็ราคาไม่แพงฮะ3 โล 100แก้มเหล้าแก้มเบียร์ได้ฮะหรือเอาไปกินเป็นกับข้าวก็ได้ฮะผมก็จะชวนกินเหล้าอยู่เรื่อยเนาะแต่ตรงนี้บางร้านก็จะมีปิดไปบ้างนะครับเนี่ยร้านของแห้งก็มีตรงนี้ฮะนี่เวลาเกือบทุ่มแล้วนะเนี่ยตอนเนี้ยซ้ายมือนี่ก็มีเนาะประมาณนี้แล้วกันเอามาฝากกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับใครเพิ่งดูคลิปนี้ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยครับผมมิสเตอร์ต้อมชาแนลครับสวัสดีครับ